ย้ายของหนีน้ำแล้วครับน้ำมาวันนี้ฝนตกหนักเขาจะท่วมทุกปีนะเวลาฝนตกบ้านที่อยู่ริมคลองก็จะมีปัญหาเรื่องที่ดินมันไม่สูงไงนะปลูกมานาน40-30 ปีอย่างเงี้ยเวลาฝนตกทีขึ้นเป็นสอบย้ายเหมือนมดเลยแต่ก็ทำเป็นประจำก็แล้วไม่ได้ตกใจอะไรนะขอให้เรามีความสุขก็พอถึงแม่น้ำมันจะท่วมขออย่าให้น้ำแรงนะขนาดน้ำท่วมมาดีก็คือยังมีน้ำอยู่แล้วเดี๋ยวนี้หมู่บ้านจัดสรรขึ้นเยอะนะทางถนนเขาก็มาให้ท่วมถนนแต่มาท่วมในคลองก็จะเกิดปัญหาคนในคลองบ้านอยู่ริมคลองยังท่วมต่อเพื่อนเลยตอนนี้เริ่มท่วมแล้วน้ำเริ่มขึ้นมาแล้วเราก็เป็นมดย้ายสมบัติขึ้นที่สูงโอเคไหมล่ะช่วงนี้ก็ยังเป็นทุกปีแหละกันยาตุลาเนี่ยจะมาแล้วฝนหมดทุกปีตกทั้งชั่วโมงของชั่วโมงเนี่ยเอาแล้วเขาอยู่ในเขตกรุงเทพมณฑลเนี่ยนะก็เป็นเรื่องธรรมชาติอย่าไปตกใจมันขออย่าให้ร่วมบ่อปลาก็ใช้ได้ย้ายก่อนเดี๋ยวไม่มีอาหารกิน